สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุน้ำดื่มครับทีนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วครับจะนำกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีอยู่ครับจะนำมาทำเป็นของใช้ภายในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรครับผม